ถ้าคุณเป็นคนธรรมดาที่ยังต้องทำงานหาเงินยังต้องดูแลครอบครัวและยังมีความสุขกับการกินของอร่อยๆคุณเคยคิดไหมคะว่าชีวิตฆราวาสแบบเราจะสามารถปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอริยบุคคลได้จริงหรือคำตอบจากพระไตรปิฎกคือทำได้ค่ะแถมพระพุทธเจ้ายังมีสูตรสำเร็จเฉพาะสำหรับชาวบ้านแบบพวกเราด้วย Night the Masters Decoded EP นี้เรายังอยู่กับคำสอนของดร.สุพีทุมทองในซีรีส์วิปัสสนาภาวนาในพระไตรปิฎกตอนที่ 9 วันนี้ AI จะพาเราไปถอดรหัสความแตกต่างระหว่างการสอนวิปัสสนาให้กับพระกับการสอนวิปัสสนาให้กับชาวบ้านมาดูกันว่าอนุปุพพิกถาหรือสูตรสำเร็จที่ทำให้คนธรรมดาบรรลุเป็นพระโสดาบันมานักต่อนักในสมัยพุทธกาลนั้นมีขั้นตอนอย่างไรถ้าคุณคือคฤหัสถ์ที่อยากก้าวหน้าในทางธรรมนี่คือแผนที่ของคุณไปฟังการถอดรหัสพร้อมกันเลยสวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลแบบบรรทัดต่อบรรทัดของเราในวันนี้นะคะสวัสดีครับผมวันนี้ภารกิจหลักของการแกะรอยข้อมูลของเราคือการทำความเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าหลักการทั่วไปของภาวนาค่ะแต่บอกเลยว่าเราจะไม่แค่อ่านตามหน้ากระดาษแน่นอนเนาะเราจะเจาะลึกลงไปถึงกลไกเบื้องหลังเลยว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงมีวิธีปรับการสอนให้เข้ากับวิถีชีวิตของชาวบ้านอย่างพวกเราซึ่งมันต่างจากการสอนพระแบบสิ้นเชิงเลยค่ะใช่ครับคือสิ่งที่น่าทึ่งมากๆในเอกสารชุดนี้ก็คือมันเข้ามาลบภาพจำเดิมๆของพวกเราทิ้งไปหมดเลยนะครับยังไงคะภาพจำแบบไหนอะก็แบบปกติเวลาเราพูดถึงการปฏิบัติธรรมหรือภาวนาเนี่ยภาพในหัวของหลายคนมักจะเป็นการทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างหนีความวุ่นวายนุ่งขาวห่มขาวไปปลีกวิเวกในป่าลึกอะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับอ๋อใช่เลยค่ะต้องไปนั่งสมาธิในถ้ำเงียบๆนั่นแหละครับแต่พอเรามาวิเคราะห์คำสอนจริงๆจะเห็นเลยว่ากระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาอย่างละเอียดอ่อนมากคืออิงกับสภาวะความเป็นจริงของมนุษย์แต่ละกลุ่มแบบสุดๆเลยครับถือว่าเป็น personalized learning หรือการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคลตั้งแต่สมัยพุทธกาลเลยนะคะเนี่ยถูกต้องเลยครับโอเคขอแกะรอยตรงนี้นิดนึงนะคะสำหรับชาวบ้านทั่วไปที่ชีวิตยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายพระพุทธเจ้าไม่ได้เปิดฉากมาปุ๊บแล้วสั่งให้ไปนั่งหลับตาทำวิปัสสนาขั้นสูงเลยใช่ไหมคะไม่เลยครับท่านไม่ได้ข้ามขั้นแบบนั้นแต่ท่านมีกระบวนการที่เรียกว่าอนุปุพพิกถาครับผมอนุปุพพิกถาถ้าให้ลองเปรียบเทียบมันน่าจะอารมณ์เหมือนการเตรียมหน้าดินให้ร่วนซุยก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปประมาณนั้นไหมคะโหเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับคือเป็นการเตรียมหน้าดินที่วางโครงสร้างไว้เป็นลำดับขั้นอย่างแยบคายเลยครับโดยจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรียกว่า3กถาก่อนเลยครับ3กถามีอะไรบ้างคะค่อยๆเจาะไปทีละขั้นเลยค่ะได้ครับขั้นแรกคือทานนักถาครับก็คือการชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการให้การแบ่งปันเพื่อลดความตระหนี่ในใจก่อนฮึเริ่มจากการให้ก่อนใช่ครับต่อมาขั้นที่2ก็คือศีลกถาหรือการรักษาศีลคือการจัดระเบียบพฤติกรรมทางกายและวาจาให้เป็นปกติไม่ไปเบียดเบียนใครครับแล้วขั้นที่3ล่ะคะขั้นที่3คือสักขะคถาครับคือการอธิบายถึงผลลัพธ์อันเลิศที่จะตามมาซึ่งขอขีดเส้นใต้คำว่าสวรรค์หรือสักขะในบริบทนี้ไว้เลยนะครับขีดเส้นใต้เลยเหรอคะมันมีความหมายซ่อนอยู่ใช่ไหมคะใช่ครับคือมันไม่ได้จำกัดความอยู่แค่โลกหลังความตายบนวิมานที่มีเทวดานางฟ้าอย่างที่เราคุ้นเคยนะครับแต่มันคือการอธิบายถึงอารมณ์ที่เลิศหรือสภาวะชีวิตในโลกมนุษย์เรานี่แหละครับอ๋อแปลว่าสวรรค์บนดินอะไรแบบนี้เหรอคะอารมณ์นั้นเลยครับคือเป็นสภาวะที่ชีวิตสุขสบายมีกินมีใช้มีความมั่นคงปลอดภัยซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลสะท้อนโดยตรงจากการทำทานและรักษาศีลครับผมเดี๋ยวนะคะถ้าทานและศีลมันให้ผลลัพธ์คือสักขะที่แปลว่าชีวิตในโลกนี้สุขสบายมีเงินทองมีความมั่นคงเนี่ยคำถามคือแล้วทำไมเราถึงไม่หยุดอยู่แค่นี้ล่ะคะเป็นคำถามที่ดีมากครับคือสำหรับคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยการมีชีวิตที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบไม่เดือดร้อนเรื่องเงินทองมันก็น่าจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตแล้วใช่ไหมคะทำไมพุทธศาสนาถึงพยายามผลักดันให้เราต้องก้าวข้ามความสบายนี้ไปอีกกลไกทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ก็คือมนุษย์เราไม่สามารถเรียนรู้การปล่อยวางได้หรอกครับในขณะที่ท้องยังหิวหรือชีวิตยังเต็มไปด้วยความหวาดระแวงโหจริงด้วยค่ะคนกำลังหิวจะให้มานั่งปลงก็คงไม่ไหว
ใช่เลยครับ พระองค์จึงต้องสอนให้เขาสร้างความมั่นคงในชีวิตให้ได้ก่อน แต่ว่าเมื่อชีวิตมั่นคงถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเกิดสภาวะอิ่มตัวครับ สภาวะอิ่มตัวนี่คือจุดเปลี่ยนใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ นี่คือจังหวะที่พระพุทธเจ้าจะทรงพลิกมุมมองของผู้ฟังด้วยการประกาศ2 สิ่งครับ สิ่งแรกที่น่าทึ่งตรงนี้คือ พระองค์จะประกาศอาทิโนโวครับ อาทิโนโวมันคืออะไรคะ อาทินโวก็คือการชี้ให้เห็นถึงโทษ ความต่ำทราม และความเศร้าหมองของกามคุณ หรือก็คือไอ้ความสุขทางโลกที่เขาเพิ่งได้มานั่นแหละครับ ฟังดูเหมือนเราเพิ่งจะสร้างปราสาททรายเสร็จสวยงาม แล้วจู่ๆก็มีคนมาชี้ให้เห็นว่าคลื่นลูกใหญ่กำลังจะซัดมันพังเลยนะคะเนี่ย เปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับชีวิตยุคนี้อาทีนโวมันน่าจะเหมือนสภาวะที่เราพยายามเก็บเงินซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปพอได้มาครอบครองสัปดาห์แรกเรามีความสุขมากเนอะ อือหือและยังไงต่อครับ แต่หลังจากนั้นความสุขมันเริ่มกลายเป็นความระแวงค่ะ กลัวรอยขีดข่วนกลัวทำหล่นน้ำแล้วพอผ่านไปแค่ปีเดียว มีรุ่นใหม่ออกมาไอ้ความสุขที่เราเคยมีมันกลายเป็นความรู้สึกว่างเปล่า หรือถึงขั้นเป็นทุกข์เพราะอยากได้รุ่นใหม่กว่าเดิม สภาวะแบบนี้หรือเปล่าคะที่เรียกว่าความเศร้าหมอง ใช่เลยครับ เป๊ะเลย ความระแวง ความหวงแหน หรือความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป นั่นแหละครับ คือตัวการที่ทำให้จิตใจคุณมัว อ๋อคือสุขก็จริง แต่มันมีของแถมเป็นความกังวล ครับผมทรัพย์สินหรือความสุขสบายมันเป็นผลจากบุญก็จริง แต่มันตกอยู่ภายใต้กฎของความแปรปรวนครับ เมื่อผู้ฟังเริ่มมองเห็นความจริงข้อนี้ด้วยตัวเอง เห็นว่าความสุขทางโลกมันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายด้วยความกังวล พระพุทธเจ้าจึงจะทรงประกาศสิ่งก้าวต่อไปครับ สิ่งก้าวต่อไปคืออะไรคะ นั่นคือเนตรคัมมะครับ หรืออานิสงส์ของการออกจากกาม ซึ่งก็คือการหันมาเจริญวิปัสสนาภาวนา เพื่ออิสรภาพที่แท้จริงครับ โห เป็นการเรียงลำดับที่สมเหตุสมผลมากเลยนะคะ คือท่านไม่ได้ไปบังคับให้เขาทิ้งของรักตั้งแต่แรก แต่ทำให้เขาเห็นข้อจำกัดของมันด้วยตัวเอง และกระบวนการนี้แหละครับที่เข้าไปเปลี่ยนสภาวะจิตโดยตรงเลย เมื่อจิตใจซึมซับความเข้าใจตั้งแต่ทาน ศีล จนเห็นโทษของกาม และเห็นทางออกเนี่ย จิตจะปราศจากนิวรณ์เลยครับ นิวรณ์ก็คือเครื่องร้อยรัดที่ทำให้จิตใจขุ่นมัวใช่ไหมคะ ใช่ครับ ในเอกสารเปรียบเทียบสภาวะนี้ว่าเหมือนผ้าขาวที่ถูกซักจนสะอาดหมดจด ปราศจากคราบรอยเปื้อน พร้อมที่จะดูดซับน้ำย้อมสีแล้วครับ ภาพชัดมากค่ะ และในวินาทีที่จิตเปิดรับเต็มที่แบบนี้นี่แหละครับ พระองค์จึงทรงแสดงอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐ ผลลัพธ์ก็คือชาวบ้านจำนวนมากในสมัยพุทธกาลสามารถก้าวขึ้นเป็นพระโสดาบันได้ทันทีที่ฟังจบเลยครับ ว้าว คือแทบจะไม่ต้องไปนั่งหลับตาฝึกสมาธิในถ้ำเป็น10 ปีเลย แค่ใช้การขัดเกลาความเข้าใจตัวโลกตามลำดับขั้น ถูกต้องครับผม ทีนี้เพื่อให้พวกเราเห็นภาพกลไกนี้ชัดเจนขึ้นไปอีกนะคะ ลองยกกรณีศึกษาจากเอกสารมาวิเคราะห์กันหน่อยดีไหมคะ ว่าเวลาเอาทฤษฎีเนี้ยไปใช้กับคนที่มีภูมิหลังหรือปัญหาชีวิตต่างกันมันทำงานยังไง ยินดีเลยครับ กรณีแรกที่สะท้อนภาพชาวบ้านได้ดีที่สุดคือเรื่องของยัสกุลบุตรครับ ยัสกุลบทเขาเป็นใครคะ เขาเป็นชายหนุ่มลูกเศรษฐีครับ มีพร้อมทุกอย่างเลย ทั้งทรัพย์สมบัติ บริวาร แต่กลับเดินบ่นออกจากบ้านมาในตอนเช้ามืดซ้ำๆว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ ประโยคนี้มันคลาสสิกมากนะคะ ที่นี่วุ่นวายหนอเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษายุคดิจิทัลมันก็คือเสียงบ่นของคนที่กำลังเผชิญภาวะเบิร์นเอาท์หนักมากเลยนะคะ ใช่เลยครับ อารมณ์นั้นเลย คือหน้าฉากดูสำเร็จรวยมีหน้าที่การงานดี แต่ข้างในกลวงเปล่า รู้สึกว่าชีวิตมันมีแต่ความกดดัน วุ่นวายไปหมด แล้ววิธีที่พระพุทธเจ้าใช้รับมือกับคนที่มีภาวะเบิร์นเอาท์แบบนี้นะครับ ลึกซึ้งมากครับ ท่านทำยังไงคะ บอกให้ไปนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเลยไหม เปล่าเลยครับ พระองค์ไม่ได้เริ่มด้วยการเทศเรื่องอริยสัจสี่หรือสั่งให้นั่งสมาธิเลย แต่ทรงดึงศรัทธาและสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เขาก่อนครับ สร้างพื้นที่ปลอดภัยยังไงคะ ด้วยการตรัสตอบไปสั้นๆว่า ที่นี่ไม่วุ่นวาย ที่นี่ไม่ขัดข้องครับ โห แค่ประโยคเดียว ใช่ครับ ประโยคแค่นี้แหละครับที่เข้าไปหยุดความฟุ้งซ่านของยศกุลบุตรทำให้เขาเกิดความเลื่อมใส และพร้อมที่จะนั่งลงฟัง หลังจากนั้นพระองค์จึงค่อยเริ่มเดินเครื่องใช้สูตรอนุปุพพิกถา ตามลำดับขั้นอย่างที่เราเพิ่งวิเคราะห์กันไปครับ เป็นจิตวิทยาชั้นยอดเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวนะคะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่ผู้ฟัง
ไม่ได้มีความพร้อมทางกายเหมือนคนหนุ่มสาวแบบยศกุลบุตรล่ะคะ หมายถึงคนที่มีอายุหน่อยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สมมุติว่าเป็นผู้สูงอายุที่ชีวิตไม่ได้มีเรื่องให้ไขว่คว้าแล้ว แต่กำลังเผชิญกับความเสื่อมถอยของสังขารแบบเต็มๆ เอกสารมีพูดถึงกรณีแบบนี้ไว้ไหมคะ มีแน่นอนครับ และเป็นกรณีที่เผยให้เห็นกลไกการสอนวิปัสสนาขั้นสุดสำหรับคฤหัสถ์เลยครับ น่าสนใจมาก กรณีของใครคะ คือกรณีของท่านนักกุลบิดาครับ ท่านเป็นผู้สูงอายุที่ร่างกายทรุดโทรมป่วยออดแอดท่านมาเข้าเฝ้าเพื่อขอคำแนะนำให้จิตใจเป็นสุขครับ แล้วพระพุทธเจ้าทรงแนะนำยังไงคะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตอบกลับคืออุปมาที่ทรงพลังมากครับ พระองค์เปรียบร่างกายของมนุษย์เราว่า แท้จริงแล้วมันคือฟองไข่ครับ ฟองไข่ที่หมายถึงเปลือกไข่บางๆแบบนั้นเหรอคะ ใช่ครับ เป็นสิ่งที่มีเปลือกบางๆ รอวันร้าวและแตกสลายอยู่ทุกวินาที และทรงเตือนสติว่า ใครก็ตามที่บริหารร่างกายนี้อยู่ แล้วยังเผลอคิดว่าตัวเองแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย คนคนนั้นคือคนหลงผิดครับ ขออนุญาตแย้งตรงนี้นิดนึงนะคะ ได้ครับผม คือการที่จู่ๆไปบอกคนแก่ที่กำลังป่วยหนัก ร่างกายไม่ไหวแล้ว ว่าร่างกายของท่านมันก็แค่ฟองไข่ที่รอวันแตกในมุมหนึงมันไม่ฟังดูใจร้ายไปหน่อยเหรอคะ เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงมองแบบนั้น ปกติเวลาเราไปเยี่ยมคนป่วย เรามักจะพูดว่าสู้ๆนะ เดี๋ยวก็หายแข็งแรงแน่นอน การไปพูดความจริงที่ขวานผ่าซากแบบนี้ มันไม่ทำให้เขาสุดหนักกว่าเดิมเหรอคะ คือถ้ามองด้วยกรอบของคนทั่วไปในสังคม มันอาจจะดูขัดกับความรู้สึกครับ แต่ถ้ามองลึกลงไปในระดับจิตวิทยาแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่การซ้ำเติมนะครับ แต่มันคือกลไกการกระชากความหลงผิดออกไปอย่างรวดเร็วที่สุดต่างหากครับ กระชากความหลงผิดยังไงคะ คือความทุกข์ทรมานที่แท้จริงของท่านกุลบิดามันไม่ได้มาจากความเจ็บปวดทางกายลุนๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันมาจากความพยายามจะไม่ป่วยครับ คือใจมันฝืนความจริงอยู่ ใช่ครับ มันมาจากการรับไม่ได้ที่ร่างกายที่เคยใช้การได้ดี มันกำลังเสื่อมสลาย การให้กำลังใจลมๆแรงๆว่าเดี๋ยวก็หายเนี่ย ในมุมมองของการภาวนามันคือการต่ออายุให้ความหลงผิด และยิ่งยืดเวลาความทรมานออกไปครับ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าเป้าหมายคือการทำลายความคาดหวังลมๆแรงๆนั้นทิ้งซะ ถูกต้องครับ คำว่าฟองไข่นี้มันสะท้อนชีวิตพวกเราตอนนี้เลยนะคะ ลองนึกถึงสภาวะที่ร่างกายเราเหมือนเส้นได้ตึงๆ อดนอนแค่วันเดียวหรือทำงานหน้าคอมผิดท่าแค่ชั่วโมงเดียว ร่างกายก็ประท้วงด้วยอาการออฟฟิศซินโดรมแล้ว จริงครับ ปวดหลังกันระงมเลย หรือแค่เดินชนขอบโต๊ะนิดเดียวก็ช้ำ ร่างกายเรามันเปราะบางเหมือนเปลือกไข่จริงๆ พร้อมที่จะพังทลายลงมาได้ทุกเมื่อเลยค่ะ นี่แหละครับคือการเห็นความจริง เมื่อท่านนักกุลบิดาตระหนักถึงความเปราะบางนี้ พระพุทธเจ้าจึงทรงมอบบทสรุปที่เปลี่ยนชีวิตให้เลยครับ บทสรุปที่ว่าคืออะไรคะ ประโยคนี้ครับ เมื่อกายกระสับกระส่าย จิตจะไม่กระสับกระส่าย นี่คือการใช้สติปัญญาเข้าไปแยกส่วนประกอบอย่างเด็ดขาดเลยครับ แยกกายกับจิตออกจากกันใช่ไหมคะ ใช่ครับ ร่างกายมันเป็นสสารธรรมชาติ มันเจ็บป่วยตามกฎของมัน แต่จิตใจไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เราสามารถฝึกจิตไม่ให้ไปกอดรัดความเจ็บปวดของร่างกายได้ครับ การทำความเข้าใจและยอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้ เอกสารใช้คำศัพท์เฉพาะว่าญาตะปริญญาใช่ไหมคะ ใช่ครับ อ่านว่า ยาตะปริญญาครับผม ญาตะปริญญาก็คือการกำหนดรู้ หรือทำความเข้าใจสภาวะต่างๆ ตามความเป็นจริงใช่ไหมคะ ร่างกายเสื่อมก็รู้ว่าเสื่อมไม่ไปดิ้นรนฝืนธรรมชาติของมัน ลักษณะของทุกคนเลยครับ ชัดเจนมากค่ะ เมื่อกี้เราพูดถึงคนที่ชีวิตยังวุ่นวาย เลยต้องเริ่มจากทานกับศีล หรือคนป่วยที่ต้องให้เห็นความจริงของร่างกาย ทีนี้ลองพลิกบทบาทกันบ้างนะคะ ได้ครับ สมมุติว่ามีคนที่เห็นความเปราะบางของฟองไข่ จนเบื่อหน่ายโลก แล้วตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไปบวชพระ พระพุทธเจ้ายังต้องมากางแผนที่สอนเรื่องทานกับผลลัพธ์บนสวรรค์ หรือเริ่มอนุพุพิกถาให้เขาฟังตั้งแต่ต้นอีกไหมคะ โอ้จะไม่มีการปูพื้นฐานเรื่องพวกนั้นแล้วครับ อ้าวทำไมล่ะคะ เพราะผู้ที่สละชีวิตทางโลกมาบวชคือคนที่ประจักษ์ถึงความคับแคบและความวุ่นวายของชีวิตฆราวาสมาทะลุปลุกโปร่งแล้วครับ พวกเขามีเป้าหมายที่พุ่งตรงไปยังจุดสูงสุดเลย จุดสูงสุดที่ว่าก็คือ นั่นคือการเป็นพระอรหันต์ครับ หรือการถอนรากถอนโคนกิเลสทั้งหมด ดังนั้นโครงสร้างการสอนสำหรับนักบวชจึงเป็นเหมือนทางด่วนที่ข้ามเรื่องบุญกุศลทางโลกไปเลย แล้วพุ่งเป้าไปที่ไตรสิกขาครับ ไต
ไตรสิกขาคุ้นๆนะคะ นี่ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ แล้วกลไกการทำงานมันรวบรัดกว่ายังไงเอ่ย ไตรสิกขาประกอบด้วย 3 ส่วนหลักครับ คือ 1. อธิศีลสิกขา ก็คือการฝึกวินัยขั้นสูง เพื่อควบคุมกายวาจาให้อยู่ในร่องในรอยครับ 2. คืออธิจิตตสิกขา เป็นการฝึกสมาธิแน่วแน่ระดับฌานเพื่อเป็นฐานให้จิตมีพลังครับ แล้วส่วนที่3ล่ะคะ ส่วนที่ 3 คืออธิปัญญาสิกขาครับ คือการเจริญวิปัสสนาเพื่อชำแหละความจริงเลย ชำแหละความจริงเลยเหรอคะ มีตัวอย่างจากเอกสารไหมคะ มีครับ ในเอกสารได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญ ตอนที่พระองค์ทรงแสดงอนัตตลักษณสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ซึ่งเป็นนักบวชครับ อ๋อ ปัญจวัคคีย์ที่เรารู้จักกันดี ใช่ครับ พระองค์ข้ามเรื่องทานศีลไปเลย แล้วเจาะเข้าที่ปัญญาล้วนๆด้วยการใช้เทคนิคที่เรียกว่าอนุสนธิปุจฉาครับ อนุสนธิปุจฉามันคืออะไรคะ อธิบายง่ายๆ มันคือการป้อนคำถามต่อเนื่องครับ เช่น ทรงถามว่า รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง แบบนี้ครับ น่าสนใจตรงนี้ค่ะ ทำไมถึงต้องใช้คำถามแทนที่จะบอกความจริงไปตรงๆเลยล่ะคะ แบบว่า รูปมันไม่เที่ยงนะ พวกเธอจงปล่อยวางเสีย การตั้งคำถามแบบนี้มันเข้าไปแฮกการทำงานของสมองยังไงคะ คือการบอกเล่าตรงๆมันเป็นแค่การป้อนข้อมูลให้สมองรับรู้ครับ ผู้ฟังอาจจะพยักหน้าหรือท่องจำได้ แต่มันไม่เกิดการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งครับ อ๋อ คือจำได้แต่ไม่ได้รู้สึกจริง ใช่ครับ การที่พระองค์ทรงตั้งคำถามว่า รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง กลไกของมันคือการบังคับให้สมองของผู้ฟัง หยุดกระบวนการคิดตามความเคยชินชั่วคราวครับ แล้วหันกลับมาประเมินร่างกายของตัวเองณวินาทีนั้นจริงๆเลย ๆ ให้คิดตามเดี๋ยวนั้นเลย พอเขาพิจารณาเห็นว่าสังขารมันเสื่อมลงทุกวัน เขาก็ต้องตอบตามความจริงที่เห็นว่าไม่เที่ยงครับ จากนั้นพระองค์ก็ทรงต้อนต่อด้วยคำถามว่า สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข โห คือค่อยๆ บีบให้ผู้ฟังจนจุมมุมด้วยความจริงที่ตัวเองประจักษ์เอง ไม่ใช่ถูกยัดเยียดความเชื่อให้ ถูกต้องเลยครับ กระบวนการถามตอบนี่แหละครับ ที่ไปกระเทาะความยึดมั่นถือมั่นออกทีละชั้นๆ จนจิตใจเห็นชัดว่า ขันธ์ห้าหรือองค์ประกอบทั้งกายและใจนี้ มันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเราครับ ฟังและเห็นภาพตามเลยค่ะ สภาวะที่จิตคลายตัว และสลัดความยึดติดทิ้งไปได้อย่างเด็ดขาดนี้ เอกสารเรียกว่า ปหานปริญญาครับ ปหานปริญญา ใช่ครับ ปหานปริญญา ซึ่งเป็นการยกระดับจากแค่ความเข้าใจในขั้นแรก ไปสู่การตัดขาดจากกิเลสอย่างแท้จริงเลยครับ สรุปแล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรกับพวกเราคะ เราเห็นเส้นทางของชาวบ้านที่เริ่มจากระบบปุญญสิกขา ก็คือทานศีลภาวนาเนาะ ครับผม แล้วเราก็เห็นเส้นทางของนักบวชที่มาทางด่วนไตรสิกขา ก็คือ ศีลสมาธิปัญญา มองดูผิวเผินเนี่ยเหมือนเป็น2เส้นทางที่แยกจากกันเลยนะคะ แต่ถ้ามองในภาพรวมของสถาปัตยกรรมทางจิตวิญญาณนี้ ความเชื่อมโยงของมันคืออะไรคะ ถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่นะครับ ทั้งสองเส้นทางนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งกันเลยครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ถูกปรับหน้าตาให้เข้ากับผู้ใช้งานที่ต่างกันเฉย อ๋อ เครื่องมือเดียวกันแต่ปรับหน้าตา ๆ ใช่ครับ โดยมีจุดมุ่งหมายปลายทางที่เป็นกลไกเดียวกันเป๊ะเลย นั่นคือการประกอบอริยมรรคมีองค์ 8 หรือหนทางแห่งการดับทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ภายในจิตใจของบุคคลนั้นๆครับเพื่อให้เกิดญาณอย่างรู้ในอริยสัจสี่นั่นเอง แปลว่าระบบปฏิบัติการหรือหน้าตาภายนอก อาจจะถูกออกแบบมาตามไลฟ์สไตล์แต่ชิปประมวลผลหลักข้างในคือตัวเดียวกันเลยใช่ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เป๊ะและเห็นภาพมากครับ ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวระหว่าง2กลุ่มนี้ก็คือระดับความลึกของผลลัพธ์สุดท้ายครับ ความลึกต่างกันยังไงคะ คือคารวะที่ยังมีภาระหน้าที่เนี่ยเมื่อผ่านกระบวนการสอนมักจะหยั่งลงสู่ธรรมวินัยในระดับพระโสดาบันครับก็คือดวงตาเห็นธรรม เข้าใจอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้ง ปิดประตูอบายภูมิได้ แต่ก็ยังมีกิเลสอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ยังมีความผูกพันมีกิเลสอย่างละเอียดบางส่วนเหลืออยู่ทำให้ต้องเดินทางต่อในสังสารวัฏอีกเล็กน้อยครับ แล้วฝั่งนักบวชล่ะคะ ส่วนนักบวชที่ทุ่มเทเวลาและมีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยกว่า จะพุ่งเป้าไปที่การเป็นพระอรหันต์เลยครับ ซึ่งหมายถึงการถอดถอนกิเลสทั้งหมดออกไป ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นใดๆหลงเหลืออยู่อีกเลยครับผม จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้เจาะลึกกันมาแบบบรรทัดต่อบรรทัดในวันนี้นะคะทำให้เห็นเลยค่ะว่า การออกแบบหลักสูตรของพุทธศาสนานั้นมีความเข้าใจในพฤติกรรมมนุษย์อย่างลึกซึ้งมากๆ จริงครับ ละเอียดอ่อนมาก ถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่มีภาระ เราก็มีแผนที่ของเราที่ไม่ต้องรู้สึกว่ามันฝืนธรรมชาติหรือไกลเกินเอื้อมเลยนะคะ ใช่เลยครับ
ไม่ต้องกดดันตัวเองจนเกินไป และสิ่งหนึ่งที่คิดว่าเป็นคีย์สำคัญของวันนี้เลยคือ การมองเห็นว่าร่างกายและชีวิตของเรา มันเปราะบางเหมือนฟองไข่บางๆ ที่พร้อมจะร้าวและแตกสลายได้ทุกเมื่อ เป็นสัจธรรมเลยค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองเก็บเอาเรื่องฟองไข่นี้ ไปสะท้อนกับชีวิตประจำวันดูค่ะ ว่าทุกวันนี้เวลาที่เปลือกไข่ของเรามีรอยร้าวเช่นเวลาที่เราเจ็บป่วยเป็นหวัด หรือแม้แต่ตอนที่เจอเรื่องหงุดหงิดกวนใจจิตใจของเรากำลังปริแตกและกระสับกระส่ายตามเปลือกไข่นั้นไปด้วยหรือเปล่า โห เป็นการสำรวจตัวเองที่ทรงพลังมากครับ ถ้าเราจับสังเกตตัวเองได้ทัน นั่นก็ถือว่าเราได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความรู้แจ้งแล้วล่ะครับ นี่แหละค่ะคือโจทย์การบ้านสำหรับการเริ่มต้นวิปัสสนาภาวนาในชีวิตจริงของพวกเราทุกคนเลยนะคะ ก่อนจะจบรายการในวันนี้ อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันกด subscribe กด like และกดแชร์สิ่งดีๆแบบนี้เพื่อส่งต่อความรู้และปัญญาให้ผู้อื่นได้ฟังด้วยนะคะ ฝากด้วยนะครับทุกคน สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิป YouTube นี้เพื่อเข้าไปฟังรายละเอียดการบรรยายฉบับสมบูรณ์ของอาจารย์สุพีทุมทองได้เลยค่ะ ใช่ครับ การบรรยายคลิปเต็มนั้นมีอรรถรสน่าติดตาม และผู้ฟังจะได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษาบาลีสำหรับผู้ไม่รู้ภาษาบาลีด้วยนะครับ ใช่เลยค่ะ รับรองว่า แม้ไม่รู้ภาษาบาลีก็สามารถเข้าใจและได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ วันนี้เวลาของการเจาะลึกข้อมูลหมดลงแล้ว หวังว่าทุกท่านจะได้แนวทางในการประกอบทีมมรรคในจิตใจของตัวเองได้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ